โลกค่ะขณะนี้เป็นเวลา8:55 นาทีเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่ลานเข็มขัดที่นั่งและติดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดด้วยสัญญาณแจ้งลานเข็มขัดจะดับลงส่วนท่านวางระมัดระวังในการเปิดที่อยู่ของนาฬิกาพร้อมทั้งเปิดน้ำสำลักของท่านครบถ้วนก่อนลงเครื่องด้วยค่ะสายการบินเชิญให้อายุที่ดีอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทุกท่านบนเที่ยวบินนี้และหวังเป็นยิ่งว่าทุกท่านจะรับความเข้าใจจากการบริการของเราส่งข้อมูลเพิ่มเติมท่านสามารถติดต่อเราที่เว็บไซต์และในไทย .com หรือติดต่อที่ศูนย์บริการลูกค้าหมายเลขโทรศัพท์02-529-9999สวัสดีขอบคุณและสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, welcome to Bangkok Airport. The local time is now 5 minutes to 9 a.m. For your safety, please remain in your seat and fasten your seatbelt as we shop all electronic devices and to the fasten to your side and off. Open your head slowly carefully. Use caution when using article which may have shifted in flight. Before lifting as well, please make sure all your personal belongings. Please to your flight with us today and hope you will have your board in. And for more information about our latest promotion, visit our website at airthai.com or contact call center 02